สวัสดีจ้าในวันที่ฝนตกอีกแล้วสำหรับวันที่1 พฤษภาคมจ้าหน้าร้านเสริมสวยพิสุทธาทั้งฝนทั้งลมเลยมือนี่ฝ่าห้องบึมบึมนอนดูนั่งดูฝนตกป๊าบตอนแรกแบบว่าปิดมือถือไปเลยไม่กล้าบันทึกภาพเลยจ้ะทั้งลมทั้งฝนทั้งฟ้าในวันแรงงานแห่งชาติเนาะช่วงนี้ก็ประมาณบ่าย 2 โมงกว่านะจ๊ะบ่าย 2บ่าย 3 โมงอะแต่ท้องฟ้าก็มืดครึมเลยจ้าเพื่อนๆพี่น้องไม่เอาบองประโอนทั้งหลายจ้าซูมเบิงอันนั้นซูมเบิงไปจ้ะแนมเบิงอันของงัวเทียงหน้าข้างหน้าพี่น้องทงให้ทงหน้ากับชื่นแฉะมีน้ำขังแล้วหญ้ากระสิขืนเคี้ยวได้บาทนี่หญ้าเลี้ยงงัวนะบาทนกกระจิบนกยางกระบินกันมาหลบฝนพี่น้องเห็นบ่นะนี่เป็นใดเขามาหลบฝนนกกระจิบเข้ามาหลบฝนจ้านกกระจิบนกกระจาบคือออกเขียวๆแบบหนึ่งเพิ่นสีเขียวเนาะพี่น้องเนาะเป็นเด็กเขามาหลบฝนจะพึงเวียนหูเวียนตาเด้อพี่น้องเด้อมันสั่นงานก็ไม่ต้องออกไปไหนเนาะรถกระแลนไปแลนมากอยู่พี่น้องฝ่ามือเอ็ดกะคองบ่โดนเห็นสนตะเบนยามบ่ายจิบชาร้อนๆอยู่ในบ้านมองผ่านกระจกก็ท้อไปเปิดผ้าม่านกลางขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามกันเด้อพี่น้อง